นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมมะลิไฮนะกำลังจะไปที่เกาะล้านกันค่ะตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ เราน่าจะไปถึงที่นู่นใช้เวลาในการเดินทางประมาณ30นาทีค่ะค่าเรือเรา30 บาทต่อคนถูกเนาะเดี๋ยววันนี้ดูนะว่าที่พักเราเป็นยังไงบ้างน่ารักมากไปดูกันถึงตรงเกาะล้านแล้วนะคะแต่อุบิเหตุนิดนึงคือลงผิดขึ้นเรือมาผิดลำขึ้นเรือมาต้องมาท่าเรือหน้าบ้านอันนี้ท่าเรือหาดตะแหวนด้วยความมั่นใจเราขึ้นเรือมาเลยไม่ได้ถามใครเลยเราไม่รู้ว่ามันมี2ท่าขึ้นมาผิดอ่ะแต่วิธีแก้ไขก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถนะคะเป็นรถ2 แถวสีฟ้านั่งไป40 บาทเขาบอกให้ไปลงที่หน้าวัดแล้วเดี๋ยวทางรีสอร์ทเนี่ยจะมารับ5 นาทีหรือ7 นาทีเราจะถึงตรงวัดแล้วนะคะตรงวัดตรงนั้นเดินไปท่าเรือหน้าบ้านได้อะไรครับอยู่ข้างหลังก็ว่ากันไปนี่ค่ะวัดใหม่สำราญเฮ้ยเลยกระป๋องมาแล้วเนาะขึ้นเลยตอนนี้นั่งรถเขาเรียกอะไรอ่ะรถซูอ่ะแต่มันเป็นรถกระป๋องรถกระป๋องเหมือนรถกระป๋องกำลังไปที่พักแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ถึงที่พักของเราแล้วบ้านมะนาวถึงร้านอาหารแล้วครัวคุณโพสตามรีวิวมาเลยนะเนี่ยนี่ค่ะอาหารถูกราคามิตรภาพอ่ะสมกับที่ดูรีวิวมาครัวคุณโพสเนี่ยจะขายทั้งเมนูน้ำแล้วก็เมนูข้าวแล้วก็เป็นแบบพวกของกินเล่นนะคะกลับอีกด้านนึงนี่อันนี้เป็นเมนูน้ำเด้อโอ้โหเยอะมากชาเย็นก็อันนี้ข้าวผัดนี่เป็นต้มยำกุ้งทะเลจุ่มโอ้โหดูกุ้งตัวเบลอเลยอันนี้เป็นลวกจิ้มค่ะอันนี้ไข่ยัดไส้นะคะเดี๋ยวมาดูไส้เอาเลยไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้ดูไส้ซะก่อนอลังมากจานนี้คือเด็ดมากเลยค่ะหมึกผัดไข่เค็มไหนปลาหมึกไปไหนหมดแล้วปลาหมึกไปหมดแล้วนี่เหลือแต่ไข่เค็มแล้วแต่อร่อยมากเลยจานนี้ดีมากเด็ดตอนนี้ถึงที่หาดแสมแล้วนะคะกำลังรอพระอาทิตย์ตกดินอยู่นี่พระอาทิตย์จะตกที่หาดนี้สวัสดีครับมาทะเลโอ้คัน We don't need a destination let's go where the river's taking us Over fields and through the country letting go of everything but us Over the rainbow If we hold tight we can chase the Mississippi through the night Hundreds of miles away The water is warm Let's dip our toes right in and be reborn I don't know why we'd wait Bye bye
คุณตัวเล็กเข้าไปทำอะไรครับเนี่ยอ้าว อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่เขานะ อยู่ตรงข้ามเดอะเซเว่นตรงท่าเรือหน้าบ้านบ่าย3ปิดเที่ยงคืนนะคะอย่าลืมมา แถมให้ลูกนิ่งเหรอให้ แถมให้ลูกเลยด้วยนี่ใจดีมากอย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขานะเปิดมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะเปิดมา10 ปีแล้วอ่ะเมียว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  คุณเก็บไว้ไหนนะ เมียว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 จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไม่มี เธออุ้ย โอ้นางเล่นใหญ่ค่ะขู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหขู่เยอะ จนหมาต้องยอมแพ้ หมาต้องแพ้ไปอย่างราบคาบโอ้ยทำไมน้ำตาคอลูกเป็นอะไรเรื่องมันเศร้าหรอ ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทบ้านมะนาวนะคะ ตรงรีสอร์ทบ้านมะนาวเนี่ยจะดีมาก ที่พักของเราเนี่ยมันจะมีคล้ายเหมือนโซนนั่งพักชิลๆ ตรงนี้เราจะซื้ออะไรมากินก็ได้ คือเอาขนม เอาน้ำ เอาเครื่องดื่ม เอาอะไรมากินก็ได้ค่ะที่นี่ เนี่ยดูดีชิลมากเลย สวัสดีวันที่2ค่ะ ตอนนี้นะคะเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆแล้วก็มาอยู่ที่หาดแสมเหมือนเดิม พอกินข้าวเช้าที่พักเสร็จก็บึ่งมาที่นี่เลย4 นาทีถึง จริงๆอ่ะอยากมาถ่ายแสงตอนเช้าแต่ว่าตื่นไม่ไหว ไม่อยากจะบอกเลยว่าตื่นไม่ไหว แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ If we hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we wait. ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรทั้งหมดเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเดินกลับแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ แดดนี่คือแบบโอ้โหแผดเผาแบบขั้นสุดอะร้อนจนต้องร้องขอชีวิตจึงเป็นอย่างนี้นี่เองสวยเนาะสวยมากเกาะล้านเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เหมาะที่จะมามากๆเลยวันนี้มาที่เนี่ยดีคุ้มน้ำทะเลยังใสอยู่เลยค่ะก็สวยมากด้วยตอนนี้เช็คเอาท์แล้วนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะกลับแล้วรอรถมารับก่อนตอนนี้อากาศร้อนมาก ดอกไทยแลนด์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ โดยจะคุ้มครองสัตว์ไม่ให้ถูกทำร้ายทารุณกรรมโดยมีการเตรียมแจ้งความเอาผิดกับลูกค้ารายนี้แล้วซึ่งเบื้องต้น จะไม่ให้กลับ ของโรงพยาบาล แมวจะไม่ให้กลับแล้ว ซึ่งทางวัดจอกกำลังเร่งรวบรวมพยาน แมวไม่ให้กลับโอ้ยลูกเอ้ยอ่อนโอ้ยไปด้วยกันเลยไปเร็วมากินร้านเดิมนะคะ ร้านคุณมดเกาะร้านอยู่ตรงท่าหน้าบ้านพอดีเพราะเดี๋ยวถ้ากินเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นเรือ30 นาทีนะคะ เป็นเรือธรรมดานั่นแหละเพราะว่ามันถูกอาหารมาแล้ววันนี้เป็นกุ้งกระเทียมนี่อาหารทะเลชั้นดีไข่เจียว คุณออฟอยากกินไข่เจียวที่ทะเล อร่อยมาก อะไรอร่อยคะ นี่กระเทียมแบบ โอ้โหกุ้งกระเทียมร้านคุณพจน์อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง อันนี้เป็นเมนูหมึกผัดไข่เค็มนะคะ อร่อยเลยสั่งอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งสั่งเป็นแกงจืดไข่น้ อยากกินอะไรจืดๆก็เลยสั่งมา ำแต่ที่อร่อยที่สุดคงเป็นอันนี้โอ้โหอร่อยมากเดี๋ยวแค่นี้แล้วว่าจะกลับแล้ว อันนี้คือเรือที่เราจะนั่งกลับนะคะลำนี้เลย ตอนนี้เรานั่งรอบนเรือแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คลื่นสงบมาก คือดีคลื่นแบบไม่แรงเท่าเมื่อวาน มานั่งรอบนเรือได้ เรือจะออกประมาณ13:30แต่ว่าเราขึ้นตอน13:15เนาะ ขึ้นมารอขอ15 นาทีจะได้มีที่นั่ง นี่ตอนนี้ระหว่างทางนะคะมาซื้อของฝากที่แม่กิมบ๊วยใหญ่มากเลยของขายหลายอย่างมาก ขากลับระหว่างทางกลับเรามาแวะร้านของฝาก อันนี้น่าสนใจ อันนี้ชอบกินพวกขนมที่
เยอะมาก ทริปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้ว ถ้าสมมุติว่าคราวหน้าเนี่ยไปเที่ยวไหน เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ Deep in your chest. If we hold tight, we can chase the Mississippi